ขอโทษครับไปวัดโพลงท่าไหนครับขอโทษครับไปวัดโพลงท่าไหนครับลงท่าเตียนครับนั่งเรือธงส้มลงท่าเตียนครับนั่งเรือธงส้มเรือทุกลำจอดท่าเตียนไหมครับเรือทุกลำจอดท่าเตียนไหมครับไม่ทุกลำครับดูธงที่หัวเรือก่อนขึ้นไม่ทุกลำครับดูธงที่หัวเรือก่อนขึ้นค่าเรือเท่าไหร่ครับค่าเรือเท่าไหร่ครับธงส้ม16 บาทตลอดสายครับธงส้ม16 บาทตลอดสายครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญทางนี้ครับเรือกำลังมาพอดีเชิญทางนี้ครับเรือกำลังมาพอดีขอโทษค่ะซื้อตั๋วที่ไหนคะขอโทษค่ะซื้อตั๋วที่ไหนคะจ่ายบนเรือได้เลยครับเดี๋ยวพนักงานเดินมาเก็บจ่ายบนเรือได้เลยครับเดี๋ยวพนักงานเดินมาเก็บเก็บค่าโดยสารครับเก็บค่าโดยสารครับไปท่าช้างค่ะไปท่าช้างค่ะ16 บาทครับ16 บาทครับมีแต่แบงค์500ทอนได้ไหมคะมีแต่แบงค์500ทอนได้ไหมคะ ได้ครับแต่ครั้งหน้าเตรียมแบงค์เล็กจะดีกว่าครับได้ครับแต่ครั้งหน้าเตรียมแบงค์เล็กจะดีกว่าครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรือสีฟ้าลำใหญ่นั่นไปวัดอรุณไหมคะ เรือสีฟ้าลำใหญ่นั่นไปวัดอรุณไหมคะ ไปครับเรือท่องเที่ยวครับมีไกด์บรรยายไปครับเรือท่องเที่ยวครับมีไกด์บรรยาย ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่คะ เที่ยวละ30 บาทหรือตัววัน150ครับเที่ยวละ30 บาทหรือตัววัน150ครับตั๋ววันขึ้นลงกี่ครั้งก็ได้เหรอคะ ตั๋ววันขึ้นลงกี่ครั้งก็ได้เหรอคะ ใช่ครับเหมาะกับคนเที่ยวหลายวัดใช่ครับเหมาะกับคนเที่ยวหลายวัดวันนี้จะไปหลายที่เอาตั๋ววันค่ะ วันนี้จะไปหลายที่เอาตั๋ววันค่ะ รับที่เคาน์เตอร์นี้เลยครับรับที่เคาน์เตอร์นี้เลยครับ ไปวัดอรุณนั่งเรือลำไหนครับไปวัดอรุณนั่งเรือลำไหนครับเรือข้ามฟากครับท่าอยู่ข้างๆไม่ใช่ท่าเรือด่วนเรือข้ามฟากครับท่าอยู่ข้างๆไม่ใช่ท่าเรือด่วนค่าเรือเท่าไหร่ครับค่าเรือเท่าไหร่ครับ5 บาทครับจ่ายที่ช่องก่อนเข้า5 บาทครับจ่ายที่ช่องก่อนเข้า สแกนจ่ายได้ไหมครับสแกนจ่ายได้ไหมครับ ท่านี้รับเงินสดครับ มีตู้แลกเหรียญตรงนั้น ท่านี้รับเงินสดครับ มีตู้แลกเหรียญตรงนั้น โอเคแลกเหรียญก่อนครับโอเคแลกเหรียญก่อนครับเรือออกทุก10 นาทีครับ ไม่ต้องรีบ เรือออกทุก10 นาทีครับ ไม่ต้องรีบ เรือนี้ไปบ้านจิมทอมสันไหมคะ เรือนี้ไปบ้านจิมทอมสันไหมคะ ไปครับลงท่าสะพานหัวช้างไปครับลงท่าสะพานหัวช้าง ค่าเรือเท่าไหร่คะ ค่าเรือเท่าไหร่คะ 14 บาทครับจ่ายกับพนักงานบนเรือ14 บาทครับจ่ายกับพนักงานบนเรือตอนนั่งจับเชือกข้างเรือไว้นะครับตอนนั่งจับเชือกข้างเรือไว้นะครับทำไมต้องจับเชือกคะ ทำไมต้องจับเชือกคะ กันน้ำกระเซ็นครับเรือคลองวิ่งเร็วกันน้ำกระเซ็นครับเรือคลองวิ่งเร็ว เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เรือด่วนหมดกี่โมงครับเรือด่วนหมดกี่โมงครับธงส้มรอบสุดท้ายประมาณ1 ทุ่มครับ ธงส้มรอบสุดท้ายประมาณ1 ทุ่มครับ ถ้าตกเรือต้องกลับยังไงครับถ้าตกเรือต้องกลับยังไงครับมีรถไฟฟ้าที่ท่าสาทรหรือเรียกแท็กซี่ครับ มีรถไฟฟ้าที่ท่าสาทรหรือเรียกแท็กซี่ครับ นั้นขากลับผมนั่งก่อน1 ทุ่มนั้นขากลับผมนั่งก่อน1 ทุ่ม
แนะนำเผื่อเวลาสักครึ่งชั่วโมงครับ แนะนำเผื่อเวลาสักครึ่งชั่วโมงครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ ให้ผู้โดยสารลงก่อนนะครับ ให้ผู้โดยสารลงก่อนนะครับ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนครับ ขยับเข้าข้างในหน่อยครับ ชั่วโมงเร่งด่วนครับ ขยับเข้าข้างในหน่อยครับ ยืนตรงนี้ได้ไหมคะ ยืนตรงนี้ได้ไหมคะ ได้แต่จับราวให้แน่น เรือโครงเคลงตอนออกท่า ได้แต่จับราวให้แน่น เรือโครงเคลงตอนออกท่า เสียงนกหวีดคืออะไรคะ เสียงนกหวีดคืออะไรคะ สัญญาณบอกคนขับครับ เป่าหนึ่งครั้งคือออกเรือได้ สัญญาณบอกคนขับครับ เป่าหนึ่งครั้งคือออกเรือได้ ขอโทษครับ เรือลำนี้ไปท่าเตียนใช่ไหมครับ ขอโทษครับ เรือลำนี้ไปท่าเตียนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับลำนี้ไปทางเหนือไปนนทบุรี ไม่ใช่ครับลำนี้ไปทางเหนือไปนนทบุรี แย่แล้ว ผมขึ้นผิดทาง แย่แล้ว ผมขึ้นผิดทาง ไม่เป็นไรครับ ลงท่าหน้าแล้วขึ้นเรือฝั่งตรงข้าม ไม่เป็นไรครับ ลงท่าหน้าแล้วขึ้นเรือฝั่งตรงข้าม ต้องจ่ายค่าเรือใหม่ไหมครับ ต้องจ่ายค่าเรือใหม่ไหมครับ ต้องจ่ายใหม่ครับ16 บาท ต้องจ่ายใหม่ครับ16 บาท ไม่น่าขึ้นผิดฝั่งเลย ต้องนั่งเรือย้อนไปอีก ไม่น่าขึ้นผิดฝั่งเลย ต้องนั่งเรือย้อนไปอีก ถามพนักงานท่าได้เสมอครับ ถามพนักงานท่าได้เสมอครับ เรือไปไอคอนสยามขึ้นตรงไหนคะ เรือไปไอคอนสยามขึ้นตรงไหนคะ ท่าสาทรครับ เรือของห้าง ฟรีครับ ท่าสาทรครับ เรือของห้าง ฟรีครับ ฟรีจริงเหรอคะ ไม่ต้องซื้อตั๋ว ฟรีจริงเหรอคะ ไม่ต้องซื้อตั๋ว ไม่ต้องครับ ต่อแถวตรงป้ายสีทอง ไม่ต้องครับ ต่อแถวตรงป้ายสีทอง เรือมาบ่อยแค่ไหนคะ เรือมาบ่อยแค่ไหนคะ ทุก 15 นาทีครับ ทุก 15 นาทีครับ สะดวกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สะดวกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมาเรือเที่ยวคลองราคาเท่าไหร่ครับ เหมาเรือเที่ยวคลองราคาเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงละ 1,200 ครับ เหมาทั้งลำ ชั่วโมงละ 1,200 ครับ เหมาทั้งลำ ลดหน่อยได้ไหมครับ ลดหน่อยได้ไหมครับ ไป2 คนใช่ไหมครับ 1,000 เดียวก็ได้ครับ ไป2 คนใช่ไหมครับ 1,000 เดียวก็ได้ครับ ราคาต่อลำหรือต่อคนครับ ราคาต่อลำหรือต่อคนครับ ต่อลำครับ นั่งได้ถึง 6 คน ต่อลำครับ นั่งได้ถึง 6 คน งั้นตกลงครับ งั้นตกลงครับ ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือนะครับ ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือนะครับ ได้ครับ ได้ครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ